ไปนี้เป็นคำเตือนเรื่องฝนตกหนักมีปริมาณมากซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอุทกภัยเตรียมตัวอพยพไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ปลอดภัยโดยด่วนครับขณะนี้เวลา 05.37 น.นะครับผมมายืนอยู่บริเวณจุดสูบน้ำคลองเจ้าฟ้านะครับเครื่องสูบน้ำระบายน้ำออกจากเทศบาลเมืองน่านทั้ง3เครื่องเลยนะครับทั้ง3เครื่องเลยนะครับ